ส่งไปที่100แรงเขาหน่อยนะครับพี่ส่วนตัวประเด็นนะครับจากประเด็นนี้ก็ให้เงินจุดและใหญ่ใจให้เสร็จครับท่านที่มาแล้วนะครับก็จัดจองสำรองที่นั่งได้เลยนะครับเก้าอี้นะครับมีไว้นะครับรองรับนะครับขอบคุณท่านเดี๋ยวช่วงนี้ฟัง2 ผลงานเพลงให้เดี๋ยวมาชมการแสดงพระดูดีกันครับเปิดถึงเวลาเป็นมาตรฐานจะต้องส่องนะไม่เข้าใจเดี๋ยวคอยดูกลับไปบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะเที่ยงดูกันนะครับคือจะทำไมล่ะซึ่งอันล่างมันแข็งมันก็นั่งได้อะแต่เนี้ยคือมันยั่วมาแล้วเราเยี่ยมมันจะล้มเลยจะมันทนไม่ถูกจะโยนทิ้งมาเองแกจะกลับบ้านครับเดี๋ยววันนี้เกมคนไหนจะทำผู้ติดตามมาเลย